อยู่ตรงนี้ทุกทีที่ฉันท้อแท้มืดมิดและอ่อนแรงอยากจะหาทางออกมรสุมชีวิตกันนำในโลกกันโหดร้ายแต่เพราะมีเธอข้างกายจึงยืนหยัดได้เรื่อยมาที่แค่ทูโฮเซนแต่ประทับความทรงจำคือที่พึ่งคือปัจจุบันคือเพื่อนแท้สร้างอาชีพรายได้มั่นคงและพาเราไปสู่ฝันที่สูงส่งทิ้งให้เป็นเช่นมรดกตกถึงลูกหลานเพราะเธอที่แสนดีของฉันนี้มุ่งมั่นและฝันฝ่าไม่ถึงจุดหมายเศรษฐกิจปวนแปรโลกยังแย่เปลี่ยนไปฉันวันนี้มีกำลังใจบอกใจช่วยใจไม่ทิ้งกันที่แค่ทูโฮเซนจะประทับความทรงจำคือที่พึ่งคือปัจจุบันคือเพื่อนแท้